ปัญญาจากที่หลวงตามาสอนควรจะทำยังไงต่อดีการพิจารณาความตายกับการแผ่เมตตานั้นเป็นการพิจารณาให้เห็นจากข้างในอย่างสม่ำเสมอเราควรส่งมรณาเมตตาและโยนิโสแอบเข้าไปเป็นไส้ศึกในเมืองไปสอนชาวเมืองตลอดเวลาให้จิตยอมจำนนแก่ใจกับความจริงที่ว่ามันไม่เคยมีเรามีเขาอยู่จริงความยึดมั่นในตัวเราของเราหรือการแบ่งแยกเป็นเรากับเขานั้นเป็นเพียงสังขารความปรุงแต่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามเหตุและปัจจัยในแต่ละขณะเท่านั้นได้เลยเข้าใจแล้วนีโอเกิดสลดใจว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแต่กลับหลงโลกหลงไปในกิเลสต่างๆนานาช่างประมาทเสียเหลือเกินนีโอตั้งปณิธานกับตัวเองว่าจะเลิกหลงโลกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและกัดติดจดจ่อกับธรรมะเพื่อจะไปถึงนิพพานให้ได้ฉันจะต้องนิพพานให้ได้เลยนายเป็นอะไรน่ะทำไมพอเริ่มปฏิบัติธรรมจริงจังแล้วดูเครียดดูเศร้ามากกว่าตอนหลงสาวซะอีกข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเอ๊ะทำไมล่ะพุทธธรรมะสังฆะข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเรื่องความที่ผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทสิ่งใดคนใดก็ให้น้อมเมตตาออกจากใจที่บริสุทธิ์ไม่มีตัวตนของผู้แผ่เมตตาน้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับความบริสุทธิ์ในธรรมชาติรวมเป็นหนึ่งเดียวกันรวมทั้งพลังที่บริสุทธิ์พลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์รวมกับพลังจิตที่บริสุทธิ์จากพระเมตตาอันไม่มีที่สุดไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณจากพระพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาพุทธคุณธรรมคุณพระสังฆคุณพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีรวมกับบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วทั้งหมดขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ก็ดีขอให้พ้นจากทุกขติภพให้พ้นจากทุกข์เสมอกัน
ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ขอให้จงอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน อย่าได้ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันอีกเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันอีกเลย จงรู้จักรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น ขอให้เกิดสติสมาธิปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิดับมิจฉาทิฏฐิอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทาน สังโยชน์ทั้งหมดโดยถาวรสิ้นเชิงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด เรายิ่งแผ่เมตตาเนี่ยมันเหมือนเทียนเราเนี่ยเราจุดไฟเทียน1 เล่มเรามีแค่ไฟเทียนมันก็สว่างแค่บริเวณรอบๆตัวเรานิดหน่อยแทบจะมองไม่เห็นเลยแต่ถ้าเราให้คนอื่นจุดมากมายเหมือนทั้งศาลาเนี่ยให้ทุกคนจุดไฟจากเทียนเราไปเนี่ยทุกคนก็มีเทียนที่จุดสว่างขึ้นมาทุกคนศาลานี้ก็สว่างทั้งศาลาเราก็ได้รับความสว่างเพิ่มขึ้นจากไฟที่ต่อไปจากเรานี่เองเพราะฉะนั้นยิ่งให้ยิ่งมาก พิจารณาร่างกายอาการ32พิจารณาธาตุดินก่อนแยกออกเหมือนแยกอะไหล่รถเชียงกงแยกอวัยวะออกทุกชิ้นแยกออกไม่ให้เหลือเป็นรูปร่างเป็นตัวเป็นตนต้องถอดออกจากร่างเพื่อให้เน่าถอดออกจากร่างไปกองกับพื้นดินทีละชิ้นทีละชิ้นก็จะค่อยๆเน่ามาจากดินกลับคืนสู่ดินน้อมเงี้ยแล้วก็ถ้ายังไม่เน่าก็เอาไฟเผาให้เป็นขี้เถ้าธุลีไปสลายกลับคืนสู่ดินหมดแล้วก็น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำปัสสาวะก็น้อมให้กลับคืนสู่น้ำทะเลมหาสมุทรมาจากน้ำกลับคืนสู่น้ำไม่เหลือตัวตนน้อมตัดลมหายใจตัดลมตดลมเลอก็ระเหยไปในธรรมชาติไม่เหลือตัวเหลือตนไม่เหลือเราตัวเราของเราที่เที่ยงแท้แน่นอนธาตุไฟความร้อนความอุ่นในร่างกายก็ระเหยไปคืนสู่ธรรมชาติไม่เหลือตัวตนนิโอเราว่าเธอกำลังทำผิดหลวงตาบอกว่าพิจารณาความตายให้เห็นว่าไม่เหลือตัวตนไม่เหลือตัวเราของเราน้อมซ้ำใจมันจะคลายจากความหลงยึดมั่นถือมั่นว่าร่างขันธ์ห้าร่างกายเหล่านี้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราที่เที่ยงแท้แล้วมันก็จะสิ้นความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนแล้วจะไม่เอาตัวตนของไม่มีตัวตนของเราไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดให้เป็นทุกข์
หลังจากนั้นก็เหลือแต่นามขันธ์คือจิตก็จิตนั้นก็จะเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเหมือนพยับแดดเกิดดับในอากาศไม่มีคนไปดูไม่มีผู้ดูไม่มีผู้รู้ไม่มีผู้เพ่งไม่มีผู้จ้องไม่มีผู้อยากไม่มีผู้ยึดมีแต่อาการของจิตทุกปัจจุบันเรียกว่าจิตเจตสิกเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเหมือนพยับแดดในอากาศในความว่างเปล่าไม่มีตัวตนไม่มีตัวเราเข้าไปดูไม่มีตัวเราก็ไปรู้ไม่มีตัวเราก็ไปยึดไปอยากเห็นอย่างเนี้ยรู้อย่างนี้ต่อเนื่องไม่ขาดสายสักพักหนึ่งทั้งวันทั้งคืนต่อเนื่องไม่ขาดสายปัญญาวิมุตติก็จะโผล่รู้แจ้งขึ้นมาว่าจิตก็ไม่มีตัวตนจิตก็ไม่มีตัวตนไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้จิตก็ไม่มีตัวตนไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ตัวตนของเราไม่มีอยู่จริงตัวตนของเราไม่มีอยู่จริงจิตก็จะปล่อยวางความหลงยึดมั่นจิตไปอีกครั้งหนึ่งโลกเหมือนกับโลกธาตุก็จะดับพลึบไปมีแต่ความเงียบความสงบความสงัดความว่างเปล่าเป็นเวลานานต่อเนื่องยาวนานหลังจากนั้นไม่ว่ากิริยาอาการของขันธ์ห้าจะแสดงอาการยังไงแต่จิตใจก็คงเป็นความเงียบความสงบความสงัดความว่างเปล่าที่ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นเป็นเช่นนั้นอย่างต่อเนื่องจนพ้นจากทุกข์ไปในที่สุดเงียบมากเลยมันคืออะไรมันคือความสงบแน่ๆเลยความสงบหายไปไหนแล้วฉันจะหาความสงบอีกทีได้อย่างไรไม่สิไม่เคยมีฉันอยู่จริงตัวฉันก็เป็นแค่สิ่งเกิดดับความสงบมันเป็นของมันเองนีโอทบทวนเส้นทางที่ได้ปฏิบัติมาตั้งแต่ปฏิบัติผิดโดยการไปยึดตัวเองเป็นผู้รู้คอยละจนเห็นแจ้งว่าตัวผู้รู้ที่ยึดเป็นตัวเองก็เป็นแค่สิ่งเกิดดับเหมือนกันเอาตัวเราไปรู้ซ้อนรู้มันเป็นอวิชชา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 
หลังจากรู้ได้ถึงธรรมชาติเงียบสงบสงัด นีโอก็ไปยึดความเงียบสงบสงัดนั้นดั่งจิตว่าง เงียบอีกแล้ว เงียบมากๆเลย สุขที่สุดในโลก อย่ายืด อย่ายืด อย่ายืด